คนนะฮะตรงนี้นะโอเคนะแต่ว่ามันจะธรรมดามากๆนะถ้าเกิดว่าทุกคนยืนดูกันเฉยๆนะผมมีเพลงอยู่เพลงนึงที่ไม่รู้ว่าคนจะได้เคยได้ยินมากหรือน้อยแค่ไหนนะฮะแต่ว่ามันมีคำอยู่หนึ่งคำที่มันง่ายมากๆนะครับพูดจริงๆนะมันเป็นคำที่ง่ายมากๆครับผมมันง่ายจนขนาดที่ว่าฝรั่งก็พูดได้นะตอนนี้คำนี้มีแค่2 พยางค์เท่านั้นนะผมรู้ว่าพวกคุณไม่ค่อยได้พูดกันนะเพราะว่าพวกคุณเขินนะเวลาที่จะพูดคำนี้นะแต่ขออนุญาตนะครับวันนี้ขอ1 วันนะฮะพูดให้ผมฟังสักครั้งนะฮะหรือถ้าคุณไม่สะดวกก็ไม่ต้องพูดให้ผมฟังก็ได้นะฮะคุณพูดเบาๆนะครับพูดเบาๆในใจนะฮะแล้วก็นึกถึงใครสักคนนะฮะที่คุณไม่เคยพูดให้เขาฟังนะครับสมมติถ้าผมพูดคำว่าขอโทษ1 ครั้งนะฮะอยากให้ทุกคนนะครับลองแกล้งพูดคำว่าขอโทษให้ฟังสักครั้งหนึ่งนะฮะไม่ยากเกินไปครับผมลองดูฮะเพราะมากขอฟังอีกรอบหนึ่งดังๆนะฮะข้างหลังด้วยนะฮะคืนนี้ไม่ค่อยมีดาวนะฮะขอทุกคนนะครับส่องแฟลชออกมาข้างหน้าคนละดวงเท่านั้นพร้อมกันตรงนี้ครับผมสวยมากๆนะสวยมากเป็นภาพที่สวยมาก 5,000 คนตรงนี้นะเพลงนี้ผมขอมอบให้กับคนที่คุณอยากจะขอโทษที่สุดในชีวิตตอนนี้ครับเป็นแค่คนหนึ่งที่แสนธรรมดาไม่เห็นเป็นอย่างใครเขาที่มีทุกอย่างส่องไว้มีไหมดาวสักดวงฉันอยากขอพรช่วยฉันที่เธอทำให้ฉันได้สาริเจอ